maybe in some time in our life is very very dark or maybe Yeah. have a lot of problems in every day. So that's why this series can make you smile and have to have a power for them. Oh, yeah, it's okay. Welcome to Sabai Sabai Chill Chill VL, where we sit down with Thai actors, actresses, and the creators of our favorite series. Let's dive in to uncover the culture that brings them to life. Welcome back to Sabai Chill VL. Today we talk to a very, very special someone. We had the pleasure to talk to her before, and last time we talked about my stand-in, but today we want to talk about her new series, Sweet Tooth Good Dentist. Let's Let's go! Welcome back, Pepsi, to our channel, Sabai Chill VL. We're so glad to have you here today. Before we start with a little icebreaker session, why don't you introduce yourself first to our viewers? Hello, my name is Banchon Waraset Ari, or my nickname is Pepsi, as you know. Yes, I'm a director. Perfect. Thank you so much. Well, and as per tradition, we already have a tradition here at Sabai Chill. We will start off with a fun little icebreaker session. We will embarrass ourselves speaking Thai, and you have to guess where the sentences are from. So from which episode of Sweet Tooth Good Dentist and who said the sentence as well. That's okay. Yeah, we will find out. พร้อมไหมคะ พร้อมมาก Okay. Okay, I will start. เราไม่ค่ะมาร์คเพราะน่าจะเป็นแฟนใครสักคนนี้ยังงอสำหรับพี่เพียงการเราเป็นแฟนมันเพียงพอสำหรับพี่การเป็นแฟนกันว่ามาร์คพูด Which episode do you know? ไม่แน่ใจว่าเป็นท้ายน่าจะท้าย3หรือว่าหัว4อ่ะเพราะว่ามันเป็น2ฉากใช่ไหม Yeah. Yes ใช่ค่ะใช่ค่ะเก่งมากค่ะ It's my turn คืนนี้มึงมาเรียกปุกว่าบ้าได้เลย คืนนี้มึงมาเรียกกูว่าป้าได้เลย No, It's difficult. It's difficult. Do you want a tip? Okay, one more time, Ken. One more time, she's German. Okay. คืนนี้มึงมาเรียกกูว่าป้าได้เลย โอมพูดเหรอ Yes ใช่ค่ะใช่ค่ะ ป๋าอ๋อเมื่อกี้ก็ยินหนูว่ามาเรียกกูว่าบ้าได้เลยป๋าโอเคepisode 3 ป่ะ second Yeah, but it was yes. Yeah, it is difficult because apparently ba is sugar daddy in slang Thai slang. Yeah, correct. Because pa is sugar daddy in slang, but ba is crazy. Yeah. That's a difficult Thai tones. After we did this little icebreaker session, and because like last time we talked about my stand-in, and this time we want to talk about Sweet Tooth Good Dentist, and these two series couldn't be more different. This time it's a rom-com, and we were wondering because we don't know much about directing, but how does comedic timing require a different approach in directing? ถ้าถามพี่ว่าก็อย่าง My Stand In นะมันเป็นโรแมนติกดราม่าเนอะมันก็จะเป็นช่องแบบเหมือนดราม่ามากกว่าแล้วก็แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำอ่ะคืออย่างที่เคยบอกไปมันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้หรือว่าโรแมนติกเทอราปีซะด้วยซ้ำความหมายคือโอเคมันอาจจะดูต่างกันมากกันหนึ่งสีมันดูดำดูดาร์กมากๆกับไอ้เรื่องเนี้ยมันสีมันดูสดใสมากๆซึ่งก็อย่างที่บอกแหละว่าถ้าถามพี่อ่ะพี่ไม่ได้สนใจว่ามันเป็นดราม่าหรือไม่ดราม่าสำหรับพี่มองหนังคือเป็นสีที่มันเป็นโทนสว่างมากกว่าพอมันเป็นคำว่าโทนสว่างปุ๊บมันต่างจากที่เคยเห็นงานพี่มานั่นแหละแต่ว่าพอเอาจริงๆแล้วอ่ะเราอยากมันเป็นความคือสุดท้ายมันเป็นแค่ตัวละครที่พยายามใช้ชีวิตโดยโลกมันดูสดใสเฉยๆแต่ถามว่ามันในชีวิตของตัวละครอ่ะมันก็ไม่ได้สดใสเหมือนที่ตัวเขาเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยมันหมายความว่าคือทุกตัวละครก็มีปมของเขาเองอยู่ดี Yeah. Very interesting. While we were watching Sweet Tooth Good Dentist, Josie and I were actually discussing or talking about that like in a comedy, like humor
might be understand a bit differently depending on the like cultural background that you come from. And especially wordplays or puns can get lost in translation. And we were also looking at the Thai title of the series and the novel. Now I will try some more Thai, which is Fan Ti Tan Ta Pen Sun Yai Nenam. Nenam. I guess it translates into the boyfriend most dentists recommend. And while we were like looking at this, we were reminded of this famous advertisement sentence, which is like 9 out of 10 dentists recommend this toothpaste. And we were wondering if that was like intentional or if that's like a Thai joke, maybe. ใช่ค่ะมันเป็นการล้อคำกันนั่นแหละ ว่าก็แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำคือจริงๆแล้วจริงๆในไทยก็เป็นเหมือนกันว่ามันจะมีแบบเหมือนคำที่เคยได้ยินตอนเด็กว่าแบบ อันนี้คือสิ่งที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนเชิงโฆษณาเนอะเราก็เลยใช้คำว่าแบบเหมือนคำว่าสิ่งแทนคำว่าสิ่งของอ่ะก็เป็นแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเพราะว่าในเรื่องอ่ะตัวพระเอกดันเป็นหมอฟันด้วยก็นั่นคือถ้าเกิดสมมติว่าต่างชาติตอนแรกก็ยังคิดเหมือนกันมันไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทางยุโรปจะเก็ตไอเดียไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเท่าที่ฟังถ้าเกิดเก็ตไอเดียก็แบบว่าเฮ้ยเราก็คอมมิวนิเคชกันได้ดี Yeah. Yeah, definitely. Like we had to smile when we saw the translation. We were like, that's where they're going. How would you describe Thai humor or Thai jokes? And maybe you could also give us an example how you think is it represented and reflected in the series? คือจริงๆ เรื่องเนี้ยค่ะพอมันเป็นแบบซีรีส์ไทยแล้วมันก็เป็นซีรีส์วัยรุ่นเนาะซึ่งจริงๆ แล้วตอนเนี้ยถามพี่ว่ามุกเป็นเชิงไหนไม่ได้กำหนดลักษณะของมุกอะแต่ว่ามันก็พยายามจะอยู่บนเบสของที่จริงๆ แล้วเพิ่นว่าฐานคือเรารู้อยู่แล้วว่าที่เรามาทำเรื่องเนี้ยมันเป็นของจิม MTV เนาะซึ่งทางจิม MTV เขาก็เป็นคนมาช่วยดูบทด้วยจริงๆ เรื่องเนี้ยพี่เป๊ปแทบจะ follow เขาซะด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็เขาก็จะถูกเขียนบนบรรทัดฐานของประมาณคือ Gen Z ปัจจุบันหรือว่าน้องเด็กยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอาจจะมีเรื่องของมุกเล่นคำพ้องเสียงบ้างซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นเรื่องของสเลเตอร์แล้วซึ่งไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะแปลได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีมันเหมือนฝรั่งที่เล่นมุกคำแสลงอะเนาะแล้วก็ที่เหลือมันก็จะเป็นแบบเป็นเรื่องของมุกตลกมันจะเป็นเรื่องของพี่ว่าเป็นวิถีชีวิตของวัยรุ่นทุกคนที่เราผ่านเจนที่เคยอยู่หอหรือใครที่เคยอยู่กับเพื่อนสมัยมหาวิทยาลัยเป็นมุกเป็นปัญหาสมัยตอนเรียนอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณนั้นมากกว่าค่ะ Mm-hmm. Interesting. Okay. Yeah, that is really interesting. That is so cool. Thank you for sharing this with us. Talking about maybe the fun lifestyle of Gen Z at university, we were really chuckling when we saw the scene where two characters dressed up as a tooth and the dentist to teach kids about brushing their teeth. And we were wondering if this is something that is actually happening in Thailand. Like, is this how Thai elementary school kids get taught how to brush their teeth? Because I got taught in school how to brush my teeth as well by a crocodile puppet. So like someone came in with like a crocodile and was like, this is how you brush your teeth. Yeah, kind of. So was this created, this scene for the series, or is this something that based on reality? คือพี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าแบบปัจจุบันน่ะเขาที่โรงเรียนยังสอนสิ่งนี้ไหมหรือว่ามันอัปทูเดตหรืออาจจะเป็นครอกโคไดล์เหมือนหนูก็ได้นะ อาจจะเป็นคือแต่ว่าคือพอมันเป็นในตัวละครน่ะก็ด้วยความที่อย่างที่บอกแหละว่าไอ้สิ่งที่แต่สิ่งที่อยู่ในซีรีส์อะมันอาจจะดูเด็กเกินกว่าแบบเด็กมหาวิทยาลัยเขาทำกันด้วยซ้ำเนาะแต่พี่ก็รู้สึกว่ามันด้วยความน่ารักกับอีกอย่างหนึ่งมันด้วยคาแรคเตอร์หมอเจอะไอตัวหมอเจเนี่ยมันเป็นคนแปลกแต่ว่าความแปลกของมันคือการที่เหมือนพยายามที่จะเฮ้ยเข้าถึงเด็กคือเอาวิชาการย่อยให้ง่ายอ่ะพี่ก็เลยมองว่าเขาก็เลยแบบนั่นมันถึงทำไมแบบมีเป็นด็อกเตอร์ฟัวไลน์มีเป็นใส่ชุดฟันหรือมีกั๊กเป็นคนใส่เป็นชุดแมงกินฟันน่ะคือจริงๆแล้วมันดูเด็กมากเลยนะดูเด็กกว่าที่จะเป็นเด็กมหาวิทยาลัยแบบมาทำอะไรเงี้ยซึ่งมันก็จริงแต่พี่เป๊ปรู้สึกว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องของมันเกี่ยวกับวิชั่นน่ะคืออย่างที่บอกแหละว่าจริงๆมันเสริมเพราะคนต้นคิดของสิ่งนี้คือหมอเจที่พยายามจะไปช่วยสอนเด็กๆแล้วหมอเจมันเป็นคนแปลกอะแต่คำว่าแปลกคือมันแบบมันพยายามที่จะทำให้เด็กๆหรืออะไรที่เขา
คือเขาเป็นคนใส่ใจคนสำหรับพี่นะแต่ว่าในการใส่ใจของหมอเจนในฉากอื่นๆที่มันไม่ค่อยได้เล่าอ่ะมันมักจะเป็นแบบมาในทางสุดโต่งอะไรประมาณหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเป็นฉากที่ให้แปลงฟันแต่ถ้าถามพี่ว่ารีเลทกับเด็กพศปัจจุบันในประเทศไทยเขาทำกันหรือเปล่านี่พี่ก็ไม่รู้อ่ะไม่แน่ใจอ่ะพี่กิติว่าไงอ่ะ I think it really shows like his fun side and how caring Yeah. he is with Yeah. I would have loved it as a child. I mean, I also like the crocodile when I was like a younger kid, but like I would have also loved that. Like I would be into brushing my teeth afterwards. But talking about fun scenes, I'm pretty sure that it was also very fun behind the scenes. So we were wondering, Pepsi, if you could share with us some fun moments you maybe had with Mark and Om, or maybe even emotional moments. คือต้องบอกไว้ก่อนว่าคือมาร์กกับโอมอะคือบทในเรื่องอ่ะมาร์กมันจะต้องเล่นเป็นคนที่อย่างที่บอกอย่างหมอเจอย่างเงี้ยคือเห็นทีไรจะรู้สึกว่ามันต้องยิ้มแล้วอะจะเห็นเขาแล้วมันมีความสุขก็คือเล่นเป็นกึ่งตลกเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะซึ่งมันก็ทำให้แต่จริงๆแล้วมันคนเราจริงๆอ่ะมันไม่ได้ตลกทั้งวันทุกวันอ่ะก็ต้องแบบขอบคุณต้องใช้คำว่าพี่สำหรับพี่ใช้คำว่าขอบคุณมาร์กมากกว่าว่ามาร์กมันต้องใช้ energy เยอะอะคนที่จะต้องมานั่งตลกทั้งวันเอาจริงๆแล้วมันไม่ได้สนุกนะมันหมายถึงว่ามันไม่ได้มีพลังงานเยอะขนาดนั้นแต่ว่าพี่ถึงใช้เขาว่าเป็นชมแล้วกันขอบคุณที่มาร์กมี energy อย่างนี้ตลอดเวลาแล้วก็รวมถึงโอมด้วยจริงๆน้องโอมอ่ะค่อนข้างใหม่ใช่ไหมแต่สำหรับพี่รู้สึกว่าโอมทำการบ้านของโอมมาดีคำว่าหลายๆครั้งแค่ประสบการณ์โอมอาจจะยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอมเป็นคนที่ตั้งใจทำงานแล้วมันอดทนมากด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าบางวันอย่างเงี้ยต้องใช้ก่อนว่าพอเรื่องนี้มันเป็นอยู่ในมหาวิทยาลัยบางคิวถ่ายเงี้ยพรุสมาแบบเกือบ20ฉากมีโอมทุกฉากพูดทุกฉากเพราะว่ามันตัวละครมันเดินด้วย2คนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าน้องก็ทำได้ดีแล้วก็คืออย่างที่บอกแหละว่ามันเฮ้ยเรารู้สึกว่าแบบมันเป็นเด็กที่สร้างพลังบวกให้ทั้งกองได้ทั้งวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ That is so nice to hear. I can't imagine that it must be exhausting to always be like this very happy and full of energy kind of person in front of the camera and hold this up for such a long time. And also for Om, who's like new to do so much work, of course. So that's very nice. I'm very glad to hear that you all enjoyed the process together. And talking about even more behind the scenes stuff, we were of course wondering if you, Pepsi, did you wear your elf ears again, or were there any party promises after a long day of shoot, after you wrapped up? Maybe was there anything like that again? ต้องบอกว่ารอบเนี้ยมันไม่ได้มีปาร์ตี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆเพราะว่าต้องบอกไว้ก่อนว่าคือกองเนี้ยมันด้วยพอมันเป็นบทมันเป็นโรแมนติกคอมเมดี้อ่ะมันเลยบรรยากาศกองมันเลยสนุกอยู่แล้วอย่างตอน My Stand In อ่ะคือบทมันดูดราม่าพอพี่เล่าให้ฟังว่ามีปาร์ตี้ทุกคนเลยรู้สึกว่าโอ้ยมันสนุกกันนี่แต่จริงๆในกองมันสนุกทั้ง2กองอยู่แล้วแต่ว่าภาพลักษณ์ของ My Stand In ของแพนนันตาในฉากมันก็ตลกแล้วอ่ะก็เลย ถ้าในส่วนปาร์ตี้จริงๆแล้วก็กองนี้มันเด็กกว่าด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมันก็ไม่ได้มีแบบตอนปาร์ตี้สิ้นปีกันพอดีแต่ว่ามีปาร์ตี้ตอนคริสต์มาสตอนแบบเหมือนปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยตอนช่วงปิดปีใหม่เหมือนกันแต่ว่าก็คือแค่สนุกกันในที่กองเพราะว่าอย่างที่บอกว่าซีรีส์เรื่องนี้มันเป็นซีรีส์แนวมหาวิทยาลัยอ่ะคือเราจะคงไม่สามารถปาร์ตี้กันได้ที่มหาวิทยาลัยแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย I can imagine that already shooting was very fun, probably. But talking about even more behind the scenes stuff, because we're really curious, we really enjoyed those director's notes of you last time. And we were wondering if you are about to maybe also give us some insights to your time as the director of Sweet Tooth Good Dentist. ใช้คำว่าเรื่องนี้ต้องขอโทษไว้เลยว่าทั้งเรื่องคงไม่ได้มี director note ให้เลยอะไรอย่างเงี้ยต้องบอกเหตุผลก่อนเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่พี่เป๊ปกำกับแล้วไม่ได้ตัดต่อเองเรื่องนี้ GMM เขาเป็นคนตัดต่อก็แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันฉะนั้นเราก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นคนเล่าเรื่องโปรดักชันได้เพราะเราเป็นคนรู้ทั้งหมดของมันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยบางทีเราไม่แน่ใจเลยว่ามันออกมาผลลัพธ์มันจะเป็นยังไงบ้างในขั้นตอนที่ออกมาเป็น EP ก็เลยรู้สึกว่างั้นขอข้ามการเขียน director note ทั้งหมดเลยละกันอะไรเงี้ยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคือแต่ละชิ้นงานพี่มันมีเจ้าภาพไม่เหมือนกันซึ่งพออันเนี้ยพี่ก็เชื่อว่าจิม MTV เขาก็มีสไตล์ของเขามีลักษณะของเขาอะไรเงี้ยก็โอเคเราก็เลยพอเขาเอาไปตัดพี่ก็เลยเหมือนกับว่าข้อมูลพี่ก็เลยพูดได้ไม่เต็มที่ก็เลยรู้สึกว่าไม่ขอไม่ director note ละกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต้องใช้คำว่าปกติอะพี่ทำแล้วตอนแรกๆอะพี่ดูแต่ว่าแล้วก็ที่เหลือแต่ตอนนี้คือทางแกรมมี่เขาเป็นคนดูเรื่อง post production ทั้งหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลัวแค่ว่าไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอตอนซีรีส์ออกมาคือเลยไม่แน่ใจว่าไม่ได้อยากให้คือกลัวว่าบางอันที่มีโน้ตส่วนตัวมันอาจจะไม่ได้อยู่ในซีรีส์ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือมันกลัวการแบบมิสคอมแบบมันการผิดพลาดบางส่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Yeah, you don't have to be sorry about it, really not. But it's totally understandable if you're not part of the post production, then it's hard to kind of give the same insights as you did with my stand-in, of course. Yeah. But it's still interesting just to know how much you were like involved in which steps you were involved. Even though we don't get the director's notes, we still want to know more about directing. And as we are kind of newbies and we don't really know much, we were wondering if you can like briefly explain how you normally approach a new story or a new storyline and what like the creative processes are as a director. And maybe as an example for Sweet Tooth Good Dentist, especially like what were the first creative ideas or decisions that kind of shaped the way you were directing in the end? อย่างที่บอกว่าจุดเริ่มต้นของตอน Sweet Tooth Good Dentist อะค่ะมันคือเรารู้อยู่แล้วว่าเรากำลังทำซีรีส์ที่มันเป็น good vibe อะคือมันเป็นซีรีส์ที่ในใจพี่ตั้งแต่แรกนะพออ่านบทหรือพอรู้เรื่องที่จะทำอะมันมีประโยคแรกขึ้นมาเลยคือเป็นซีรีส์ที่จะรักษาใจผู้คนอะพอมันใช้คำว่ารักษาใจผู้คนพี่จะรู้สึกว่ามันคือซีรีส์ที่ทุกตัวละครอะบางทีมันอาจจะเซเรียลคือมันเหนือจริงอยู่บ้างแต่ว่าในความเหนือจริงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นชีวิตเราทุกคนอะบนโลกแต่ว่าแล้วมันถูกแรปเพื่อให้มันรักษาใจกันและกันในตัวละครรักษาใจกันและกันและตัวเรื่องละครเรื่องเนี้ยมันก็จะรักษาใจคนดูอะอันนี้คือสิ่งแรกเลยที่พี่คิดเนาะฉะนั้นน่ะสีของมันก็จะค่อนข้างจะสดใสหรือว่ามันจะเป็นพลังบวกเยอะมากๆสำหรับไอเดียเรื่องนี้เลยอะค่ะแล้วก็ฉะนั้นแล้วตัวแสดงพอเป็นม้ากับโอมอะทั้งม้ากับโอมสำหรับพี่อะมันเป็นคนที่มีพลังงานบวกอยู่แล้วเราแค่ต้องจัดการน่ะคือพอถ้าถามพี่อีกเรื่องหนึ่งเนาะคือจุดเด่นของเรื่องเนี้ยสำหรับพี่อะคือการที่พี่จะดึงเสน่ห์น้องแต่ละคนออกมาให้ผู้คนเห็นได้มากที่สุดยังไงมากกว่าอันนี้คือใจหลักสำหรับพี่เลย Well, I can say every time I watch Sweet Tooth Good Dentist, I'm having a very good time and I feel very happy and bubbly. And I'm just like, I don't know. I know Marlena and I, we laugh a lot when we watch it together. It's giving you a great time and you can just disconnect from reality and just be in a happy bubble. And that's definitely giving it. Yeah. Because like in this story for me, serial, but we can catch up. Because like it's maybe in some time in our life is very very dark, or maybe have a lot of problems in every day. So that's why this series can make you smile and have to have a power for them. Oh, yeah, it's okay. Just seeing how they bicker together, and it's just really like I feel like it's a very fun cast, and you really feel the good vibes through the screen, even all the way to Germany. ขอบคุณค่ะแปลว่างานพี่ทำเกิดผลแล้ว You definitely achieved that, Pepsi. You definitely did. Yes. Talking again a bit about directing, because last time you told us a bit about your story, how you got into directing and everything like that. And this time we were wondering if you could share some useful career advice or experience with us. ถ้าให้แนะนำในเรื่องของการกำกับเนาะสำหรับพี่อ่ะพี่จะบอกทุกคนเสมอว่าคือการกำกับซีรีส์สำหรับพี่อ่ะมันคือการแค่ว่าพี่มีโอกาสที่จะได้เลือกช้อยส์อะไรสักอย่างในหนังเสมอคือการเลือกอ่ะฉะนั้นแต่ว่าในทุกการเลือกที่เราจะเลือกมันส่งผลเสมอหมายความว่าคือในทุกการเลือกของเรามันไม่ได้หมายความว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบเราไม่รู้ได้เลยมันเหมือนชีวิตคนเราอะที่เราจะต้องเลือกทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฉะนั้นในการเป็นผู้กำกับสำหรับพี่คือการที่เราต้องเลือกช้อยสำหรับหนังตัวเองแล้วก็เชื่อมั่นในสิ่งนั้นไม่ว่าคนจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามต้องรับได้อะไรอย่างเงี้ย Yeah, I think this is actually not that easy. I feel like maybe it's just my personal experience of how I see the world, but like to kind of stick with what you said. Okay, this is the way how I want to go, and I will not be
waived by any other opinion. I think it's very difficult for me at least. So I really respect that. Like you have to be thick-skinned, I think is also something that you say in English, like to not be bothered by any negative comments, maybe. And we're almost at the end with our interview, but we won't let you go, of course, until you tell us about your future projects, because I was very excited, of course, when I saw in your story the first get together of the production team of Love of Asylum. I'm very excited, of course. However, I also saw that you were posting about Love, Love Mystery Club, a full motion interactive movie dating sim. And now we want to know, what's this? Like, can you tell us a bit more about your future projects, maybe? It's a game. It is a game, but it's a game with a cinematic storyline. I need more Yes, information correct. on this. ต้องบอกเขาว่ามันเป็นเรื่องใหม่ค่อนข้างใหม่ในประเทศไทยด้วย แล้วก็หลาย ๆ ประเทศคือพี่กิติเก็ตเนาะว่าปกติเกมอ่ะมันจะเป็น AI หรือว่าเป็นกราฟิกทั้งหมดในการเล่นถูกต้องไหมแต่เกมเนี้ยที่พี่สร้างขึ้นมามันคือเล่นโดยมนุษย์จริงโดยคนจริงทั้งหมดแต่สามารถแล้วเราก็จะเอาไป develop เป็นเกม This is so interesting. Like I can't wait to see that. This is also like for you the first time to do like to Yes. shoot the game, right? yes That's so cool. but I'm very excited too because it's very fun for me. Yeah. And all my crew teams is the same in my stand-in is like the series teams. We work like that. Has a experience for who players like you can in the series or the mini series inside. That is so cool. Like I'm not a gamer, but I like to watch let's plays, and I really enjoy that. And I always think like it's so interesting because it's like also first person sometimes, and you can see that it's AI created or like graphic design. So now having this real life thing is very cool. Like I'm very excited. Let's say it that way. พี่กิติบอกเขาด้วยกันว่าจริงๆอย่างที่บอกมันไม่ใช่แค่พี่ที่ทำคนเดียวเผื่อว่าคนที่เป็น developer ที่ทำในเกมให้พี่อ่ะเป็นคนไทยที่ชื่อว่าพี่แจ็คสรุทับลอยนะคะเขาก็เป็นคน developer ชื่อเกม Home Sweet Home ที่ดังในต่างประเทศเนี่ยแหละแต่เป็นคนไทยนี่แหละที่ทำก็คือเขาจะเป็นคน develop ก็คือเป็นคนที่เป็นพาร์ทเนอร์ในงานเกมนี้กันกับพี่ It is so cool, like to have people that you already know and that you know how they work and that you also trust in. For this exciting project, I think it's the perfect start. I'm pretty stoked. Like I can't wait to see more about this project. But also I was wondering, I mean, some of our viewers know that you also went to Berlin in November last year for the panel. And I was wondering if you can already tell us if you maybe come back to Europe for another panel. I want to go there. Yes, we also want you to come. แต่ยังไม่พูดเรื่องรักแห่งสีลม Yeah, let's talk about that. Yeah. I'm right listening. now. ไม่คืออย่างนี้พอพี่จะบอกว่าจริงๆจะฝากอีกชิ้นงานหนึ่งก่อนมันคือเรียลิตี้มันจะเป็นเรียลิตี้ที่มีเด็กผู้ชายทั้งหมดอะค่ะ10 คนมาอยู่ที่บ้านหลังเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันจะมีมาจากทั้งหมด3 ชาติมาอยู่รวมกันจะเป็นเรียลิตี้ก็ที่ทำกับ Insight เนี่ยค่ะเดี๋ยวก็น่าจะมีออนแอร์ก่อนด้วยเหมือนกันอันนี้ก็สนุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยฝากไว้ด้วย in this time we have 3 nationalities from Thai people from Thailand South Korea and China. They like they stay together and have a special guest and everything. Yeah, it's a crazy secret for you next time. Oh my God, so much. Pepsi, you have so many cool projects. That is so fun. Okay, and the next project is Love of Silom. Yes. We are very excited. ก็ฝากติดตามด้วยค่ะรักแห่งสีลมนะคะก็จะได้เห็นอัพภูมิแบบที่ต้องถามก่อนว่าคุณได้อ่านเรื่องรักแห่งสีลมมาบ้างยัง Yeah, we did. Yes. ก็นั่นแหละก็จะต้องอย่างที่บอกมันก็จะได้เห็นคาแรคเตอร์ที่ชัดเจนของแบบคือที่อัพภูมิมันจะเล่นอย่างเงี้ยมีคนได้โชว์ของหนักๆแน่ๆในรูปแบบต่างๆแล้วก็มันด้วยสตอรี่ด้วยเนื้อเรื่องมันก็จะกลับมาเป็น
มันจะมีความเป็นดรามาติกมากขึ้นเนาะฟิลเดียวมันจะมันต้องใช้คำว่าไงภาษาไทยมันจะรู้สึกว่าในเรื่องอ่ะพอเป็นหนุ่มบาวโฮสหรืออะไรก็ตามอย่างเงี้ยมันดูเหมือนจะเป็นดาร์กไซด์ของสังคมอ่ะแต่จริงๆแล้วอ่ะมันพี่ว่ามันสวยงามกว่านั้นแล้วหนังมันจะออกมาสวยงาม Even more dramatic than my stand-in. Oh my god. มันต้องบอกเขาว่าอย่างที่บอกแหละว่าคือในเรื่องที่พอมันเกี่ยวกับหนุ่มบาวโฮสอันนี้เขารู้อยู่แล้วเพราะมันอยู่ในโนเวลเนาะคือมันเหมือนเป็นมุมด้านโหภาษาไทยพี่จะใช้คำว่าเพราะว่ามันเรื่องมันเกิดในที่อโคจรนะแต่สุดท้ายในที่อโคจรมันไม่ได้แค่เป็นเรื่องที่ไม่ดีเสมอไปมันจะมีสิ่งดีๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Yeah, we cannot wait. I mean, like when the news dropped that you are gonna be the director of Love of Selim, we were all like hands You must up. Like, bet. yeah, like we're just very excited. I mean, we love my stand-in, and we will definitely love Love of Selim. I'm pretty sure that this will be a challenge, but it will be very exciting, and yeah, we can't wait. Because we also taught you last time some German. So Are you ready? yes. So I have a paper, I have a pencil right now. Yeah. so She is ready. prepared. In German, sweet tooth or a person who likes to eat sweet things is called a Naschkatze, which is in English a snacking cat. So the title is Die Naschkatze und der gute Zahnarzt. I will say it more slowly. Die Nasch, Die Naschkatze die Naschkatze, die Naschkatze. Die Naschkatze. Die Katze, yes, Naschkatze. perfect. Und der gute Und Der Gute. der Gute. Der Gute. Gute, yes, very, very good. And dentist in German is Zahnarzt. Zahnarzt. Yes, Yeah, very Zahnarzt. good. Yeah. Yes. Die Naschkatze und der gute Zahnarzt. Very good. It's Yes. Zahnarzt. So it's like a harsh T at the end. Zahnarzt. Because otherwise it says bottom. Otherwise it's too We had to bottom. laugh. Sorry, we didn't want to laugh about this. It's so adorable. Okay. Zahnarzt. Yes. Zahnarzt. Yeah. Zahnarzt. Yes, yes, very yes. good, very good. Die Naschkatze und der gute Zahnarzt. Yes. Yes. King Very good. Vodka Pepsi. Oh my god. ขอบคุณมากค่ะ Oh, no, you're welcome. You are so good in German. No, you could actually say like, hallo, mein Name ist die Pepsi, die Regisseurin von Die Naschkatze und der gute Zahnarzt. Then it's in completely German. Yeah, it's like so much. I'm not Such a sure. long sentence. Yeah. Oh my god. Your German is so good. Yeah, your pronunciation is really good, especially Naschkatze, which is not easy to say, I would Yes. say. พี่กิติต้องบอกเขาว่าคนไทยอ่ะจะเรียกอย่างนี้ว่าฉีดยาเก่ง Celia. Celia. Yes. ฉีดยา Celia. That's what we like to do. Well, that was fun. Thank you so much, Pepsi. Now we're really already at the end of our interview. Maybe you have a last sentence, something that you want to say to your fans. Then now's the time. ก็ยังไงก็ต้องแบบขอบคุณอินเตอร์แฟนต่างๆนะคะ ที่ชอบเรื่องแฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่แนะนำเนาะยังไงก็ยังขอฝากเจ้ามาร์คเจ้าโอมของพี่ไว้ ให้กับทั้งแฟนๆทั้งของแฟนชาวไทยแล้วก็ทางแฟนอินเตอร์เนาะแล้วก็หวังว่าพี่จะได้พาน้องๆสักคนหนึ่งได้ไปที่เยอรมันด้วยกันอีกนะคะ Yeah. That would Thank be you so much. amazing. Yeah, we would love that, Pepsi. We really would. Well, thank you so much, Pepsi, for taking the time to talk to us. We really appreciate it, and we can't wait to see your next projects.
Thoughts and feelings? Leave them down below. Like, share, and subscribe for even more fun in the future.